รองศาสตราจารย์นายแพทย์สรณิต ศิรธรรมปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานเปิดหลักสูตรการฝึกอบรมนานาชาติเกี่ยวกับการส่งเสริมการผลิตและการสร้างมูลค่าเพิ่มสำหรับ SME และวิสาหกิจรายย่อย Training Course on Production Upgrading and Value Creation for SME and Micro Enterprise ซึ่งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.จัดขึ้นโดยการสนับสนุนของ VITRO หรือ The World Association of Industrial and Technological Research Organizations และ ISESCO หรือ Islamic Educational Scientific and Cultural Organization ระหว่างวันที่31ตุลาคมถึง11พฤศจิกายน2559ณวว.เทคโนธานีดร.ลักษมีปลั่งแสงมาศผู้ว่าการวว.กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมนานาชาติหลักสูตรดังกล่าวให้แก่กลุ่มสมาชิกว่าเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตและการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ SME และวิสาหกิจรายย่อยตลอดจนช่วยส่งเสริมขีดความสามารถการแข่งขันของภาคธุรกิจโปรแกรมการฝึกอบรมในครั้งนี้จะครอบคลุมในทุกมิติของการสนับสนุนการผลิตและการสร้างมูลค่าเพิ่มโดยจะมีหลักสูตรการบรรยายในภาคทฤษฎีที่ครอบคลุมถึงแนวโน้มการแข่งขันในระดับภูมิภาคและระดับโลกรวมถึงการศึกษาดูงานนอกสถานที่ทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งจะเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันของกลุ่มสมาชิกอันหนึ่งวว.เป็นสมาชิกของไวโทรมาร่วม31ปีแล้วตั้งแต่ปีคริสตศักราช1985ที่ผ่านมาได้ร่วมกิจกรรมกับไวโทรด้วยดีเสมอมาทั้งในรูปแบบของการสัมมนาการประชุมวิชาการการฝึกอบรมตลอดจนกิจกรรมวิชาการอื่นๆทั้งนี้ประโยชน์จากการร่วมกิจกรรมทางด้านวิชาการและการดำเนินงานต่างๆกับไวโทรช่วยเสริมศักยภาพด้านวิชาการของบุคลากรในองค์กรของวว.เป็นอย่างดีอีกทั้งวว.ยังได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในเครือข่ายกับองค์กรวิจัยระดับนานาชาติที่เป็นประเทศสมาชิกไวโทรอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา